สวัสดีครับอยู่สุริยการช่างนะครับวันนี้เรามารีวิวท่อปู้ขนาด2 นิ้วครึ่งของอู่สุริยการช่างนะครับตัวนี้จะเป็นท่อปู้เสียงเบานะครับผมเรามาชมรีวิวกันเลยครับผมครับผมลองพิจารณากันดูนะครับ